ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดเจ้าสำราญนะครับกับเรือลำใหม่ของพี่จิระนะก็วันนี้รู้สึกจะมีเดิมนะไม่ครับสังเกตกล้องยังคงนะไม่รู้ว่าวันนี้เราจะมีแต้มกันหรือเปล่านะครับกับการเอาอุปกรณ์มาเทสนะครับก็เอาเริ่มออกจากฝั่งแล้วนะครับเรือลำใหม่ก็สวยทีเดียวเชียว
น้องมันบินตามมาตลอดเลยพี่มันจะหลุดเลยวะโอ้ใช้ดีครับก็ไม่เล็กเท่าไหร่5 โลครับโอ้เลยโอ้โหมาพลักครับนี่ว่ามันเป็นอะไรวะพี่ขี่เสียบเฮ้ยใช่ป่ะมีคนขี่ป่ะหลังได้เลยไม่ให้กล้องเห็นด้วยทำงานตัวล่างทำงานตัวล่างนี่ยุ่งเลยอย่ามาถือมองได้คุณเราขนาดอยากเท่ากระติก
LS นะครับมอลเล่ โมเล 60 กรัมพี่อ้นดูอยู่ขอเบิกค่าตัวด้วยนะครับผมเดียวเลยไหมเลยก็เยอะด้วยนี่โมเลนี่ซื้อได้ที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาทั้งโลกนะฮะอันนี้มีวางจำหน่ายทุกกรัมทุกสีนะครับจากรัวแฟคทอรี่นะครับอ้าวตอนข้างไหนมาเนี่ยตอนท้องเหรอพูดเกี่ยวท้องเขาบอกว่าโดนท้องเข้าปากมันหลุดนิ่งๆคิปเปอร์คิปมาเลยเข้าปากเก่งเข้าปากแล้วก็ไปเกี่ยวท้องด้วยกันหลุดล็อกของฉันคุณเราอ้าวคนไทยโอ้โหนี่หัวเสร็จหลุดเลยนะเนี่ยเข้าไปตรงของเราเลยแต่ใครอยู่ลวกแฟคทอรี่